ทุกคนกลับเข้าสู่เกม Hytopia นะห่างหายจากการสร้างเกมนี้ไปนานมากๆเลยไปเป็นนายกมาอยู่สักพักหนึ่งก็วันนี้กลับมาแล้วพร้อมกับพาสใหม่นั่นเองเป็นพาสฉลองครบรอบครึ่งปีของเกมนี้เนาะซึ่งมันก็มาในธีมที่เป็นแบบทะเลสุดๆไปเลยซึ่งบ้านสไตล์ที่เราคิดว่าเข้ากับของจากพาสนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านสไตล์กรีกซานโตรินีประมาณนี้เนาะซึ่งเราเนี่ยก็จะสร้างไปคิดไปถ้ามีตรงไหนที่งงเนี่ยก็ต้องขออภัยล่วงหน้าเลยมาเริ่มแรกเหมือนเดิมแล้วเราก็ทำการตีขอบบริเวณพื้นที่ทั้งหมดของเราซึ่งเรามีทั้งหมดเนี่ย18ช่องเนอะแล้วก็สเต็ปเดิมเลยทุกคนเรานับไป14ช่องแล้วก็ลบช่องที่14ออกเนอะตรงนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของทางเข้าของเรานั่นเองซึ่งตู้จดหมายเนี่ยก็จะไม่ได้มาบังขวางทางเข้าเนอะแล้วทีนี้เราก็จะติดประตูที่มากับพาสนี้เข้าไปเลยเป็นฟิลเหมือนประตูรั้วน่ารักมากส่วนรั้วบริเวณรอบๆบ้านเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะใช้เป็นตัวกำแพงเตี้ยตรงนี้เนาะค่อยๆดึงมาตรงที่อยู่กับประตูเนี่ยก็อาจจะสูงขึ้นมานิดหน่อยส่วนบริเวณอื่นเนี่ยก็คือจะใช้เป็นกำแพงเตี้ยอันเดียวลากยาวไปแบบนี้เลยเนาะทีนี้เนี่ยเพิ่มความน่ารักแล้วก็ดูมีอะไรมากขึ้นสำหรับตัวกำแพงเราก็จะเอาตัวกำแพงเตี้ยเนี่ยแหละมาตีกรอบเป็น2ช่องแบบนี้นะทำเป็นเหมือนกระถางต้นไม้ตามรั้วของเรานั่นเองแล้วก็ทาเป็นสีขาวที่เป็นอิฐแบบนี้เลยแน่นอนว่าบ้านสไตล์นี้เนี่ยก็ต้องคุมธีมเป็นธีมแบบว่าขาวน้ำเงินนะทุกคนซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เราสร้างบ้านแบบสีขาวแล้วก็ใช้สีน้ำเงินด้วยอ่ะเป็นอะไรที่แบบท้าทายมากนะแล้วก็บ้านสไตล์นี้เนี่ยก็ยังมีความแบบกึ่งแอบโมเดิร์นได้ไหมอะไม่รู้เหมือนกันคือมันก็ไม่ได้มีหลังคาขนาดนั้นน่ะซึ่งเราก็ว่ายากอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรมากเนาะเราใส่ตัวชั้นวางของเนี่ยซ่อนเข้าไปในพุ่มไม้อันนี้ก็ไม่ต้องทำบั๊กอะไรเลยเนาะแค่ติดเข้าไปกับกำแพงเอาให้ระดับเนี่ยต่ำกว่าตรงขอบกำแพงนิดเดียวเท่านั้นแล้วเราก็เอาตัวดอกไม้ที่เราเก็บมาได้จากสวนทำการปลูกเนี่ยวางไปเลยก็จะได้เป็นเหมือนพุ่มดอกไม้ที่เราสามารถคอสตอมได้นั่นเองส่วนตรงนี้เนี่ยดูไปดูมาแล้วเราลบออกเนาะเพราะว่ามันยังมีขอบตรงขอบกำแพงกับตรงประตูรั้วที่มันไม่ประกบกันพอดีแล้วมันก็จะเห็นเป็นช่องอย่างนั้นซึ่งเรารู้สึกว่าแบบอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยใช้เป็นตัวรั้วที่ได้มาจากพาสเหมือนกันเนาะอันนี้เนี่ยเอามาวางแปะไว้ไม่ได้วางเยอะเนาะเพราะว่ามันต้องใช้ตัววัสดุที่เป็นกระเป๋าหอยมุกกันทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวางเยอะเกินไปเนี่ยเราก็อาจจะใช้ของอื่นๆไม่ได้เนาะพอเราเห็นว่าไอ้ตัวกระถางเนี่ยมันน่ารักมันเวิร์กเนี่ยเราก็เลยจะมาทำเพิ่มเนาะเป็นเพิ่มอีก2กระถางนั่นเองด้านหน้าโดยรวมแล้วก็คือจะมี4กระถางนั่นเองโอเคตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มทำโซนบริเวณบ้านกันแล้วเนอะซึ่งเราก็จะติดเป็นบันไดขั้นแรกของตัวบ้านยก1สเต็ปก่อนเลยโดยทุกคนก็สามารถนับช่องเราได้นะว่าเราเว้นเข้ามาเนี่ยก็คือ4ช่องเนอะส่วนโซนด้านซ้ายเนี่ยเราจะทำเป็นเหมือนมุมนั่งชิลอาบแดดเล่นๆประมาณนี้อาบแดดเล่นๆได้ด้วยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าทำไปก่อนเป็นแบบฟิลมูดเนาะเราก็จะตีกำแพงมาปิดแบบนี้เลยเป็นการกั้นโซนด้วยเพราะเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะทำเป็นยกระดับแล้วเนาะแล้วก็ตกแต่งด้วยต้นไฮเดรนเยียสีชมพูเพราะว่าธีมบ้านเนี้ยมันมีความแบบขาวฟ้าแล้วก็มีดอกไม้สีชมพูนั่นเองกลับมาในส่วนของบันไดทางเข้าเรารู้สึกว่า2อันเนี่ยมันแคบไปเนาะก็เลยเพิ่มเป็น3นั่นเองทีนี้ทางฝั่งขวาของตัวบ้านเนี่ยเราก็จะทำเป็นอีก1โซนเนาะเป็นโซนแบบว่านั่งผิงไฟกันอุ่นๆนั่นเองก็จะยกขึ้นมา1ระดับเหมือนกันเนาะแต่หันหน้ามาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ทำการล็อกพื้นปูพื้นให้เรียบร้อยทุกคนก็เหมือนเดิมนับช่องเอานะแต่ทีนี้เนี่ยเราจะทำเป็นตัวเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นกองไฟหรอหรือว่าเตาไว้ผิงไฟประมาณนั้นก็คือจะใช้เป็น1x2ช่องนั่นเองแล้วเราก็เอาตัวเก้าอี้โซฟานุ่มฟูจากพาสแรกของเราเลยเนี่ยมาวางส่วนตรงนี้ก็คือปูพื้นเนาะเป็นการล็อกไว้ว่าโอเคนี่คือเป็นสเต็ปแรกของบ้านเราส่วนตรงโซฟาเนี่ยเราก็จะตีเป็นกำแพงเตี้ยยกขึ้นมาเนาะเอาให้มันพอดีกับตัวซุ้มประตูนี้ของ Forest Bell นี้เอามาวางเป็นซุ้มเป็นเหมือนแบ็กกราวด์ด้านหลังเนี่ยก็รู้สึกว่าน่ารักดีแต่ว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยจริงๆก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปก็ได้เนาะตกแต่งด้วยวิธีอื่นเอาได้อย่างฝั่งนี้เนี่ยเราก็เลือกที่จะใช้เป็นทำเป็นเหมือนกระถางต้นไม้เหมือนกัน
ล้อมากับตรงรั้วด้านหน้าบ้านเนาะใส่ตัวเสาเข้าไปเพื่อที่เราจะได้วางต้นไม้ให้มันสูงขึ้นได้นั่นเองแบบนี้เลยนี่จะได้ไม่โดนตัวกำแพงบังแล้วก็ด้านหลังของตรงซุ้มเนี่ยเราก็จะทำเป็นฟิลเหมือนกระถางต้นไม้เหมือนกันฟิลสวนเล็กๆด้านหลังจะได้รู้สึกสดชื่นมีแมลงมาตอมก็ค่อยว่ากันมาในส่วนของเต้าผิงของเราเนี่ยเราจะใช้ตัวชั้นวางของนะทุกคนมาวางเรียงไว้ตามขอบแบบนี้เลยนะกดระดับต่ำลงมาแค่1จึกเท่านั้นนะไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันแล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะเอาตัวอาหารแปลกประหลาดเนี่ยมาวางไว้ตามในช่องแบบนี้เลยนะนี่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะกดเลือกสิ่งของหลายอย่างพร้อมกันแล้วก็ติ๊กเลือกไปที่อาหารทั้งหมดเลยเสร็จปุ๊บกดที่เคลื่อนที่ทั้งหมดแล้วก็เอาน้องเนี่ยไปฝากไว้บนฟ้ากดเครื่องหมายติ๊กถูกแล้วก็ปรับมุมมองพร้อมกันแบบนี้พอตัวอาหารเซตแรกไปลอยบนฟ้าแล้วเราก็เอาอาหารแปลกประหลาดเหมือนเดิมเนี่ยมาวางไว้ตรงจุดตัดนะตรงกลางนะทุกคนถัดมาเนี่ยก็เอาพื้นมาเนอะแล้วก็แนะนำให้เอาไปวางแปะไว้สักที่ที่มันสูงจะได้ทาสีเพดานได้ง่ายๆแล้วก็ทาสีพื้นด้วยหินดำๆแบบนี้เลยแล้วก็เอามาวางแปะนี่ไอ้ตรงที่มันเป็นลาวาปะทุของอาหารแปลกประหลาดของเราเนี่ยมันก็จะให้ฟิลคล้ายๆไฟใช่ไหมยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ต้องการเติมลูกเล่นเข้าไปอีกนิดนึงก็เลยจะใส่ตัวของแต่งผนังเนอะแต่ว่าใส่เฉยๆก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการดึงกำแพงเตี้ยขึ้นมาอีก1สเต็ปแบบนี้เลยแล้วก็เอาของแต่งผนังมาเสร็จปุ๊บเอามาแปะไว้ที่อันล่างก่อนนะทุกคนแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา1 2 3แบบนี้ในสเต็ปนี้แหละก็ดึงยืดมาได้เลยแบบนี้เรียบร้อยทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวของแต่งผนังเนี่ยมันยังยึดติดอยู่กับกำแพงข้างล่างเนี่ยเราจะสามารถย้ายกำแพงอันข้างบนแบบนี้ได้เลยนี่เห็นไหมตัวของแต่งผนังเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่เนาะแล้วเราก็ทำอย่างนี้ครบทั้ง4ฝั่งเลยค่อยๆทำไล่ไปนะทุกคนนี่ไล่มาอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดเนี่ยก็ค่อยๆทำใหม่เนาะพยายามเอาของแต่งผนังเนี่ยไปไว้ที่กำแพงด้านล่างก่อนเรียบร้อยก็ลบกำแพงออกได้เลยเราก็จะได้ขอบตัวที่ผิงไฟแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดบันทึกแล้วก็กดสำเร็จได้เลยเนาะเพื่อเอาตัวอาหารแปลกประหลาดของเราที่ฝากไว้บนฟ้าเนี่ยกลับมาพอกลับมาแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนี่โอ้โหเป็นฟิลไฟปะทุกันแบบว่าเยอะไปหมดอุ่นแน่นอนถ้ามาผิงตรงนี้จบจากตรงเตาผิงไฟไปแล้วเราก็มาตกแต่งเก็บตกกันเพิ่มเล็กน้อยเนาะบริเวณด้านหลังตรงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าอยากใส่กำแพงเข้าไปด้วยให้มันดูมีความเป็นแบบสัดส่วนมากยิ่งขึ้นตอนนี้เรามีแค่กำแพง2ฝั่งใช่ไหมมันแอบรู้สึกเหมือนแบบฉากถ่ายรูปยังไงก็ไม่รู้ก็เลยพยายามทำให้อันเนี้ยมันดูมีความเป็นแบบโซนมากยิ่งขึ้นเนาะก็เลยใส่ตัวผนังเตี้ยเข้าไปด้วยแล้วก็เอาเสาเนี่ยมาค้ำไว้ระหว่างกำแพงข้างล่างกับข้างบนมาทีนี้เรามาเข้าในส่วนของโซนตัวบ้านกันแล้วดีกว่าเราก็จะทำการยืดพื้นออกมาอย่างนี้นิดนึงเนาะแล้วก็ใส่บันไดเตี้ยเข้าไปอีก3อันยกระดับขึ้นอีก1อย่างนี้แล้วก็ใส่บันไดเตี้ย2อันทุกคนก็ดูตามวิดีโอได้เลยนะถ้าดูไม่ทันก็กดหยุดได้แล้วเราก็จะทำเป็นเหมือนกระถางต้นไม้เนี่ยล้อไปตามด้านข้างของตัวทางเดินเข้าบ้านเลยจะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเราพยายามทำให้มันดูแบบมีเลเยอร์มากยิ่งขึ้นเนาะด้วยความที่พอมีเลเยอร์มากยิ่งขึ้นเนี่ยเรื่องลำดับเลเวลอะไรเงี้ยมันก็อาจจะดูยากกว่าเดิมนิดนึงแต่ว่าทุกคนถ้าจะทำตามก็ค่อยๆดูกันไปก็ได้นะนี่เราก็จะทำตัวกระถางเนี่ยทางด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้เลยส่วนพื้นสีม่วงเนี่ยก็คือจะเป็นพื้นที่เป็นเลเวลบ้านตรงที่เป็นประตูทางเข้าละทีนี้เราก็ทำเป็นบันไดเข้าตรงบริเวณที่เป็นเลเวลที่2หรือ3เลเวลสีชมพูนั่นเองขอเรียกเป็นสีก็แล้วกันนี่โดยรวมเราก็จะมีบันไดตามนี้เลยแล้วก็ยืดเตรียมทำห้องส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือเตรียมทำเป็นเหมือนโซนประตูทางเข้าบ้านนั่นเองก็จะใช้เป็นกำแพงเตี้ยมาก่อนเลยยืดออกมาประมาณนี้แล้วก็จะใช้ตัวครึ่งกำแพงเนาะมาวางต่อแล้วก็ยืดตัวครึ่งกำแพงขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งด้วย
อย่าลืมตีปิดด้านล่างกันด้วยนะนี่เอาให้เนียนแล้วเสร็จปุ๊บก็ตีกำแพงมาได้เลยส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะปูพื้นมา2ช่องเนาะแล้วก็จะเหลือไว้ช่องนึงส่วนอีกช่องนึงเนี่ยก็จะตีเป็นคานสีน้ำเงินนี้มาเลยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำเป็นฟิลเหมือนไม้เลื้อยกันแล้วเราก็อยากได้คานอีก1จุดเนาะแต่ว่าคงต้องทำบักกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเอาพื้นมา1ระดับอย่างนี้แล้วก็เอาตัวโซฟามาไว้เป็นจุดที่จะทำบักนั่นเองเสร็จปุ๊บเอากำแพงที่มีอยู่แล้วมาวางตรงกลางเลยของโซฟากดปุ่มติ๊กถูกกับปุ่มปรับมุมมองพร้อมกันหรือว่าถ้าเป็นใน PC ก็กดปุ่มติ๊กถูกค้างไว้ลากขึ้นไปที่ปุ่มปรับมุมมองแล้วก็กดดับเบิลคลิกนั่นเองทีนี้เนี่ยเราก็เอาตัวคานไม้มาแปะไว้ที่กำแพงที่เราทำบักไว้ได้เลยสามารถลบพื้นออกได้เลยนะแต่อย่าเผลอลบกำแพงเด้อแล้วก็เรียบร้อยแล้วตัวคานของเราสามารถกดบันทึกแล้วก็สำเร็จได้เลยนี่คานของเราก็จะลอยอยู่แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำบักตัวผู้ไม้เลื้อยกันเนาะทีนี้เราก็ติดหน้าต่างเล็กน้อยเราก็จะใช้ตัวหน้าต่างสไตล์ยุโรปมาผสมกันด้วยนะเพราะเราก็รู้สึกว่าน่ารักดีแล้วก็ดูเข้าธีมอยู่ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการขยายพื้นที่ห้องในบ้านของเราเนาะทุกคนก็ดูตามในคลิปได้เลยทีนี้เนี่ยระหว่างที่ยังคิดไม่ออกว่าจะเป็นห้องอะไรดีบ้างนะเราก็แวะมาทำโซนสวนก่อนนั่นเองตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแปลงปลูกผักเนาะนี่เราก็จะเอามาวางเรียงกันแบบนี้เลยแล้วก็จะเหลือเป็นแบบ2ช่องตรงกลางแบบนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาวางพวกแบบว่าบ่อตักน้ำน่าจะน่ารักน่าดูเพื่อคงคอนเซปต์เนี่ยเราก็อยากที่จะมีตัวคานเนาะเอามาตรงที่เป็นแปลงผักของเราแต่ทีเนี้ยก็ขี้เกียจทำบักแล้วเพราะถ้าทำบักมันจะเยอะมากเลยเนาะเราก็เลยก่อเป็นตัวเสาขึ้นมาอันนี้ความสูงจริงๆแล้วก็แล้วแต่ทุกคนได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าเอาตามเรารู้สึกว่าจะเอาขึ้นมาประมาณ5กำแพงเตี้ยนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็แปะตัวพื้นลงไปที่ด้านล่างแบบนี้แล้วก็แปะตัวกำแพงเตี้ยอย่างนี้เลยเสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวคานมาแล้วก็ลากได้แบบนี้เลยฟินนี่ไม่ต้องทำบักอะไรทั้งนั้นวางไปเลยเรียบร้อยแล้วก็ตีปิดด้านข้างส่วนตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะใช้พื้นที่ให้เกิดเป็นประโยชน์เนาะก็คือทำการวางตัวพุ่มไม้ต้นไม้เข้าไปด้วยตรงนี้เนี่ยก็จะใส่เป็นกระถางต้นไม้เหมือนเดิมนั่นเองแวบมาเก็บงานตรงที่โซนผิงไฟนิดนึงเนาะรู้สึกว่ากำแพงมันแอบบางไปหน่อยก็เลยทำการเพิ่มของแต่งผนังตรงนี้ด้านบนเข้าไปให้มันดูแบบกำแพงหนามากยิ่งขึ้นนั่นเองเอาล่ะทีนี้ก็จะมาเป็นในส่วนของตัวบ้านของเรากันแล้วซึ่งก็มีความแบบว่าหลายระดับอยู่นิดนึงก็ดูจากสีเอาได้เลยนะทุกคนที่เราทาเป็นสีชมพูเนี่ยก็คือจะเป็นโซน outdoor เนาะส่วนที่เป็นขาวครีมเนี่ยก็จะเป็นโซนของภายในชั้น2นั่นเองซึ่งระดับความสูงเนี่ยก็คือ1กำแพงเตี้ยแล้วก็2ครึ่งกำแพงนั่นเองแล้วก็ตีปิดไปเลยรอบๆ
ด้วยความที่บ้านสไตล์นี้เนี่ยไม่ได้มีหลังคาเป็นหลักเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะใช้เป็นกำแพงเตี้ยเนี่ยแหละมาตีล้อมรอบกรอบของโครงบ้านชั้น2เลยเป็นฟิลเหมือนแบบรั้วปูนอะไรประมาณนี้ซึ่งเราก็ทำบันไดเชื่อมขึ้นมาให้ถึงชั้น3เลยเนาะจะเรียกว่าชั้น3ก็ยังไงอยู่เรียกว่าชั้นดาดฟ้าก็แล้วกันนี่ตีกำแพงเตี้ยล้อมรอบไปเลยถ้าใครมีตัวโคมติดผนังคู่ทรายทองอันนี้เนี่ยก็คือเอามาแปะไว้เหนือประตูเหนือหน้าต่างก็คือเราว่าน่ารักมากเลยส่วนบริเวณชั้น2เนี่ยด้านหลังเรารู้สึกว่าถ้าไม่มีระเบียงยื่นออกมาสักจุดหนึ่งมันจะดูแบบเป็นตึกเป็นกล่องเรียบจนเกินไปเนอะก็เลยทำการยื่นพื้นออกมานิดนึงส่วนพื้นดาดฟ้าก็ทาเป็นโทนขาวๆแบบนี้เลยแล้วตรงนี้เนี่ยตรงที่เป็นระเบียงด้านหน้าของชั้น2เนาะทางฝั่งซ้ายเราก็รู้สึกว่ามีอะไรยื่นออกมาอีกนิดนึงอีกแล้วให้มันดูมีอะไรมากขึ้นแล้วก็น่าจะดูสวยดีก็เลยทำการติดเสาเข้าไปแล้วก็ยื่นพื้นออกมาส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นด้านข้างของตัวบ้านเนาะเราก็จะทำเป็นเหมือนบันไดที่สามารถขึ้นไปที่ระเบียงของชั้น2ด้านหลังบ้านได้เลยแล้วก็ใต้บันไดเนี่ยเราก็ทำเป็นเหมือนกระถางต้นไม้เล็กๆโอเคถัดมาเดี๋ยวเราจะเริ่มทำบัคของลอยกันเนาะซึ่งเราก็จะมาร์กจุดไว้ที่1กระเบื้องอันนี้ก่อนแล้วเราก็จะเอาพุ่มไม้ของเราเนี่ยมาวางให้เต็มกระเบื้องนี้เลยเนาะก็จะวางได้ทั้งหมด4พุ่มต่อ1รอบแล้วก็กดบันทึกทีนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาพุ่มไม้ของเราเนี่ยมาจับลอยในบริเวณที่เราต้องการได้เลยซึ่งของเราก็อยากให้มันลอยตรงคานตรงนี้เนาะที่เราทำกันไว้แล้วทีนี้ก็สามารถกดปุ่มติ๊กถูกกับปุ่มปรับมุมมองพร้อมกันได้เลยเพื่อล็อกตำแหน่งพุ่มไม้ให้มันลอยอยู่เนาะก็ทำแบบนี้ไปกับหลายๆพุ่มเลยทีนี้วิธีการที่จะทำให้ตัวบัคนี้ติดเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวพื้นที่เรามาร์กจุดไว้เนาะลอยแล้วก็บังคับวางกดปุ่มติ๊กถูกกับปุ่มปรับมุมมองพร้อมกันพอตัวพื้นลอยอย่างนี้แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวพื้นที่ลอยอยู่เนี่ยกลับมาวางที่เดิมแล้วก็กดติ๊กถูกกดบันทึกแล้วก็กดสำเร็จได้เลยนะนี่มาชมผลงานกันสักหน่อยเห็นไหมตัวดอกไม้พุ่มไม้ของเราเนี่ยก็จะลอยอยู่แบบนี้เลยทีนี้เนี่ยเราก็สามารถทำเพิ่มได้แล้วเนาะเทคนิคเดิมเลยก็คือวางไว้ที่กระเบื้องสามารถวางไว้ที่กระเบื้องแผ่นเดียวแผ่นเดิมเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาในการแบบเล็งเราก็สามารถใช้ตัวเสาเนี่ยมาช่วยในการจับน้องพุ่มไม้วางในตำแหน่งที่เราต้องการได้เนาะสามารถแบบว่าเลื่อนขยับขึ้นลงตามความสูงของเสาได้เลยแล้วก็แนะนำให้ยืดเสาเนี่ยสูงกว่าตัวระดับที่เราจะเอาให้น้องพุ่มไม้เขาลอยเนาะส่วนทีนี้เนี่ยตรงระเบียงชั้น2ฝั่งซ้ายเราก็จะทำพุ่มไม้ลอยเหมือนกันคิดว่าทำเป็นแบบโค้งๆบางตรงแบบความบางของพื้นได้ก็น่าจะดีเพราะรู้สึกว่าพื้นมันแบบบางไปนิดนึงเนี่ยเห็นไหมพอมีแบบพุ่มไม้มาวางปิดไว้อย่างเงี้ยก็คือดูแบบสวยน่ารักเลยพอได้พุ่มไม้ในตำแหน่งที่ต้องการแล้วเนี่ยทุกคนก็สามารถลบตัวเสาได้เลยเนาะเสร็จปุ๊บก็มาที่สเต็ปเดิมเลยก็คือเอาพื้นที่เราเอาไว้ใช้ทำบัคเนี่ยมาวางไว้จุดที่วางไม่ได้เนาะเห็นไหมตัวดอกไม้นะมันก็จะเคลื่อนมาด้วยเพราะฉะนั้นพื้นนี้ห้ามลบเลยนะทุกคนทำการบังคับวางเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวพื้นนี่แหละกลับมาวางไว้ที่เดิมกดติ๊กถูกแล้วก็กดบันทึกหลังจากนั้นก็กดสำเร็จได้เลยนี่บรรดาพุ่มไม้ดอกไม้เลื้อยของเราโอ้โหสวยสุดๆสร้างมูดให้บ้านได้ดีมากถัดมาเนี่ยเราก็จะเพิ่มความแบบว่าดีเทลเข้าไปอีกนิดนึงเนาะคือบ้านสไตล์เนี้ยเราเห็นว่าเขาจะชอบมีแบบคานยื่นออกมาค่อนข้างเยอะเนาะอาจจะไว้ปลูกดอกไม้ไม้เลื้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องทำบัคนะทุกคนโดยการที่เราก็จะปูพื้นมาแบบนี้เลยแล้วก็เอาโซฟามาวางเอากำแพงที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาวางไว้ตรงกลางโซฟาแบบนี้กดบังคับวางได้เลยถ้าติดเสร็จแล้วเนี่ยตัวกำแพงของเราก็จะอยู่ที่เดิมอย่างนี้เนาะเราก็สามารถลบตัวโซฟาออกไปได้แล้วเราก็เอาของแต่งผนังเนี่ยมาติดได้เลยไหนๆแล้วเราก็ถือโอกาสนี้เนาะมาเก็บงานตรงบริเวณขอบด้านบนของตัวบ้านเราให้มันดูแบบมีอะไรมากยิ่งขึ้นเนาะรู้สึกตอนนี้บ้านมันดูแบนๆไปหน่อยเราก็เลยใช้ของแต่งผนังที่เป็นสีขาวเนาะมาตีกรอบล้อมรอบด้านบนสุดของบ้านเลยนี่บ้านของเรามันก็จะได้มีแบบ
มีขอบมี texture แบบนี้ส่วนบริเวณซุ้มด้านหน้าบ้านเนี่ยเรารู้สึกว่าพอใช้เป็นกำแพงแล้วมันดูกว้างจนเกินไปเนอะเราก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นเสา2 เสาแบบนี้มันก็จะได้ช่องเปิดที่ขยายใหญ่มากยิ่งขึ้นบริเวณตัวบ้านเนี่ยคิดว่าโอเคแล้วเนาะทีนี้เราก็จะมาทำบริเวณรอบๆบ้านบ้างซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นด้านหลังบ้านเนาะถัดมาจากที่เป็นสวนของเราแปลงผักซึ่งทีนี้เราคิดว่าถ้ามีเป็นเหมือนอาคารแยกอีกสักอาคารนึงเนี่ยน่าจะสวยดีเวลาเรามองมาจากด้านหน้าเนี่ยมันจะได้เห็นแบบอะไรอยู่ด้านหลังสูงๆสวยๆเนาะทีนี้เราก็เลยเลือกที่จะทำเป็นขนาดไซส์3x4นั่นเองแล้วก็จะทำเป็น2ชั้นด้วยตีปิดไปเลยแบบนี้สำหรับพื้นแล้วก็เราก็จะใช้เป็นกำแพงเตี้ยเนาะเป็นระดับแรกก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือใช้เป็นครึ่งกำแพง2อันต่อกันอันนี้ก็คือจะเป็นความสูงของแต่ละชั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ได้หน้าต่างยื่นแสงกระจกแสงกระจ่างอันนี้แสงกระจก เอามาติดก็น่ารักเลยแล้วก็หลังคาด้วยเป็นไงละมุนมากเหมือนกับตัวอาคารที่อยู่ใต้น้ำเลยอะแล้วก็ติดหน้าต่างให้เรียบร้อยเนาะเพิ่มช่องแสงส่วนด้านหน้าเนี่ยเราก็เอาตัวกำแพงเตี้ยเนี่ยมาทำเป็นเหมือนกระถางต้นไม้เหมือนเดิมเลยส่วนบริเวณด้านหน้าแล้วก็ระหว่างแปลงผักเนี่ยเราก็จะทำการปลูกดอกไม้ของเราเนาะเราก็จะแบ่งเป็นแบบหน้ากว้าง6แล้วก็ด้านข้างก็6เหมือนกันแบบนี้เลยเพื่อที่จะได้รดน้ำได้สะดวกเสร็จปุ๊บเนี่ยส่วนที่เหลือก็มาต่อทางด้านข้างของตัวอาคารแยกเนาะแล้วก็ตีรั้วปิดให้เรียบร้อยสวยงามอันนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะถ้าแบบเฮ้ยทำไมบ้านมันดูหายไปคืออันนี้เราแบบสร้างก่อนที่จะสร้างตัวบ้านนั่นเองแต่ว่าเอามาตัดต่อยำรวมกันให้ทุกคนดูแล้วเข้าใจง่ายมากขึ้นไปทีละส่วนทีละพาร์ทเนาะทีนี้เนี่ยบริเวณด้านหน้าบ้านของเราเนี่ยมันยังมีพื้นที่ว่างอยู่เราก็เลยใช้โต๊ะไม้ต่อเนี่ยจะเอามาทำเป็นเหมือนโต๊ะยาวๆขนาดใหญ่เนาะเอาไว้ทานข้าวอะไรกันอย่างนี้นอกบ้านแล้วก็จะเอามาผสมรวมกับตัวโต๊ะกลมด้วยเพื่อให้ขอบโต๊ะเนี่ยมันดูมีความมนมากยิ่งขึ้นตอนแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นขาสีน้ำเงินแต่ว่าดูไปดูมาเอาเป็นสีขาวดีกว่าจะได้กลืนกันไปทีนี้ก็วางโต๊ะกลม2โต๊ะได้เลยพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยนสีพื้นมาร์กจุดไว้ก่อนเนาะว่าตัวโต๊ะสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนทีนี้เราก็ต้องวางจุดให้ที่แบบครึ่งหนึ่งของโต๊ะวงกลมเนี่ยหายเข้าไปในโต๊ะสี่เหลี่ยมเลยเนี่ยส่วนที่ยากก็อาจจะเป็นเรื่องการจำตำแหน่งจุดนะทุกคนก็ต้องแบบนั่งจำกันดีๆนะว่าขาโต๊ะของโต๊ะกลมเนี่ยมันอยู่ที่เส้นประไหนพอจำได้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้เคลื่อนที่ของหลายอันพร้อมกันเนาะจะเคลื่อนโต๊ะฝั่งซ้ายนี้ไปก่อนเอาไปฝากไว้บนฟ้าก่อนเลยพอฝากไว้แล้วเรียบร้อยนะเราก็เอาโต๊ะกลมของเรามาเล็งขาให้ตรงกับจุดที่เรามาร์กไว้ก่อนหน้านี้เนาะมาร์กไว้จำไว้นั่นแหละทีนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่งเราก็จำไว้ขาอยู่ตรงนี้นะเสร็จปุ๊บเราก็เหมือนเดิมเลยเอาเคลื่อนที่หลายอย่างพร้อมกันนี่เอาโต๊ะไม้ต่อไปฝากไว้บนฟ้าก่อนโอเคพอฝากไว้เรียบร้อยเราก็เลื่อนตัวโต๊ะกลมของเราเข้ามายังจุดที่เรามาร์กไว้หรือว่าจำไว้นั่นเองก่อนหน้านี้เรียบร้อยก็กดบันทึกแล้วก็กดสำเร็จได้เลยนี่เราก็จะได้โต๊ะยาวที่มีความโค้งมนแบบนี้เป็นไงน่ารักแม้ทีนี้ก็สามารถเปลี่ยนพื้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เนาะแล้วก็วางเก้าอี้ต่างๆใดๆเราก็จะใช้เป็นเก้าอี้ทำสวนก็รู้สึกว่าเข้ากันแล้วก็น่ารักด้วยเนาะเปลี่ยนสีเป็นโทนแบบน้ำเงินฟ้าได้ด้วยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโต๊ะทานข้าวกลางแจ้งของเราเนอะน่ารักน่ามานั่งมากๆเลยถัดมาเนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าเพิ่มลูกเล่นให้กับทางเดินของเรามากยิ่งขึ้นเนาะเราก็จะทำการลบตัวพื้นออกไปก่อนแล้วก็ทำการวางกำแพงใหม่ได้เลยเสร็จปุ๊บก็ทาสีเพื่อที่เราจะได้กะระยะง่ายๆเนาะทีนี้เนี่ยเราต้องการที่จะวางตัวมานั่งรูปปลาอันนี้เลยนี่ให้มันอยู่ในระดับที่แบบเหนือพื้นขึ้นมาเล็กน้อยเป็นฟิลเหมือนหินทางเดินอะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนเห็นเนาะมันไม่มีระดับพื้นที่พอเหมาะที่จะวางตัวมานั่งนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องทำบั๊กเรื่องระดับกันโดยที่เราจะเอาตัวกำแพงที่มีอยู่แล้วนะทุกคนมาเล็งมุมให้ขอบด้านล่างเนี่ยมันสามารถวางพื้นแล้ววางตัวเก้าอี้ได้แบบพอดี
เหนือขึ้นมาจากพื้นได้พอดี ซึ่งมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะเสร็จปุ๊บเราก็สามารถกดบังคับวางได้เลยติ๊กถูกกับปุ่มปรับมองพร้อมกันถ้าบักติดเนี่ยตัวกำแพงมันก็จะแปะอยู่อย่างนี้เลยแล้วทีนี้เนี่ยเราก็สามารถติดพื้นเข้าไปที่กำแพงเตี้ยอันนี้ได้ที่เราทำบักเนาะมันก็จะได้ระดับที่ปกติแล้วทำไม่ได้นั่นเองซึ่งเราก็สามารถวางตัวมานั่งของเราเนี่ยเอียงซ้ายเอียงขวาได้เนาะจินตนาการว่าตรงที่เป็นรูปปลาเนี่ยจะเป็นเหมือนแผ่นหินไว้เดินอะไรอย่างนี้แล้วก็ตรงขอบเนี่ยเราไม่ชอบที่มันเป็นแบบตรงๆทื่อๆเนาะก็เลยเอาตัวไม้พุ่มทรงกลมอันนี้เนี่ยแหละมาวางเรียงกันให้มันเป็นเหมือนแบบขอบทางที่มันโค้งๆก็ทำทั้งซ้ายทั้งขวาเลยมันก็จะดูแบบมีอะไรมากยิ่งขึ้นเนาะพอเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ตกแต่งด้วยดอกไม้อีกเล็กน้อยแล้วทีนี้ทุกคนก็กดเลือกของหลายชิ้นพร้อมกันเนาะเลือกตัวที่เป็นม้านั่งปลาเนี้ยเอาไปฝากไว้บนฟ้าก่อนโอเคเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะยืดพื้นมาปิดไม่ได้เนาะเราก็นี่เลยยืดพื้นเลเวลปกติเลยนะมาปิดแบบนี้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยทีนี้ก็กดบันทึกแล้วก็กดสำเร็จเพื่อเอามานั่งกลับมาพอมานั่งกลับมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนเป็นไงน่ารักไหมคือนั่งไม่ได้จริงนะแต่ว่าเอาไว้ดูสวยๆแบบนี้มันก็จะดูแบบเป็นบ้านทะเลมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพื่อเพิ่มความทะเลเข้าไปอีกเราก็ใส่บรรดาแบบหอยต่างๆเข้าไปตามพื้นด้วยบักสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะทุกคนคือความเยอะของเรามันมีไม่สิ้นสุดจริงๆเพื่อความสวยงามแล้วเราก็เลยอยากติดตัวม่านหอยมุกให้มันห้อยๆลงมาแต่ทีเนี้ยมันเป็นแบบแปะกำแพงเราก็เลยต้องทำบักกำแพงนั่นเองซึ่งก็สเต็ปเดิมในโนวิธีการทำบักกำแพงเนี่ยก็เอาตัวโซฟามาแล้วก็ยืมกำแพงที่มีอยู่แล้วเสร็จปุ๊บก็เอาตัวม่านหอยอันเนี้ยมาแปะได้เลยนี่เห็นไหมตัวบักกำแพงที่เราเอามามันก็จะเด้งกลับไปที่เดิมส่วนอันอื่นๆที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็สามารถลบออกได้เลยกดสำเร็จเราก็จะได้ม่านแบบนี้น่ารักเนาะห้อยตุ้งติ้งโอเคค่ะทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านสไตล์ซานโตรินีของเราที่เราสร้างเป็นไงทุกคนชอบกันไหมเราชอบมากๆเลยรู้สึกว่าได้ลองอะไรใหม่ๆเนาะทั้งสไตล์บ้านแล้วก็เรื่องเลเยอร์ความแบบซับซ้อนของตัวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนมาเดินดูเนาะโซนนี้เข้ามาปุ๊บเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นโซนนั่งชิลๆอาบแดดได้มาทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นโซนที่แบบเอาไว้แบบผิงไฟกันอุ่นๆนี่ดูแบบโคซี่มากๆส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นโต๊ะทานอาหารนะอุ๊ยเก้าอี้หายเดี๋ยวต้องขาเพิ่มโอเคพอเดินมาทางนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนสวนของเรานั่นเองเริ่มต้นด้วยแปลงผักเลยนี่ปลูกอะโวคาโดแล้วก็เป็นแปลงดอกไม้โอ้โหแล้วก็จะมีตัวตึกแยกของเราตรงนี้เนาะตรงนี้ก็เป็นแปลงดอกไม้อีกเหมือนกันส่วนบริเวณด้านหลังตรงนี้เนี่ยเราก็เอาเป็นที่วางงานอดิเรกนั่นเองตรงนี้ก็จะมีบันไดที่สามารถเดินขึ้นไประเบียงชั้น2ได้ด้วยส่วนทางด้านนี้ของบ้านเนี่ยก็วางเป็นตัวที่แบบประติมากรรมทรายเนาะต่อจิ๊กซอว์ได้แล้วก็มีโซนที่แบบไว้นั่งทำงานตรงนี้ได้ด้วยเผื่อวันไหนอากาศดีๆอยากออกมานั่งที่ทำงานนี่ก็นั่งตรงนี้ได้เลยมีหลังคาพร้อมไม่ร้อนเอาล่ะแล้วนี่ก็คือคลิปสำหรับสร้างโครงบ้านแล้วก็ตกแต่งเล็กน้อยภายนอกเนาะยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามคลิปที่2ที่จะเป็นตกแต่งภายในกันด้วยนะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย